คนโง่คนฉลาดคนเจ้าปัญญาโดยชัยนพลจัดทำโดยอุทยานธรรม The Foolish, The Clever, The Wise by ชัยนพล Produced by อุทยานธรรมว่าด้วยการวิพากษ์วิจารณ์คนโง่มัววิพากษ์วิจารณ์นินทาคนอื่นคนอื่นจึงเจริญแต่ตนเสื่อมและเพราะไม่จริงใจกับใครจึงไม่มีใครจริงใจด้วยเขาคือมิตรเทียมและย่อมมีแต่มิตรเทียมคนฉลาดมัววิพากษ์วิจารณ์ตนอย่างที่เป็นโดยไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ตนต้องเป็นไปจึงไม่พอใจตัวเองจนต้องถล่มทลายตนเนืองๆคนอื่นจึงมักไม่เข้าใจเขาและเคียงข้างเขาด้วยความกังขาคนเจ้าปัญญาย่อมไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครด้วยแจ่มแจ้งว่าทุกคนย่อมเปลี่ยนไปเขาย่อมเลี่ยงคนที่ชอบวิจารณ์ตนและคนอื่นทุกคนจึงสบายใจที่จะอยู่ใกล้เขาเขาย่อมเป็นมิตรแห่งตนและมีมิตรแท้ที่มั่นคง Criticism The foolish enjoy criticizing others and therefore lack sincere friends. The clever only criticize themselves. Others find them difficult to understand and leave them alone. The wise do not criticize anyone.They realize people are constantly changing and striving to be their best. They forgo all criticism and gain true friends. ว่าด้วยการกล่าวหาคนโง่มักกล่าวร้ายป้ายโทษผู้อื่นจึงมีแต่ศัตรูรอบตัวนำมาซึ่งความหายนะและความตายคนฉลาดชอบกล่าวหาตัวเองจึงได้รับความสงสารไปทั่วนำมาซึ่งความสมเพชคนเจ้าปัญญาไม่กล่าวหาใครด้วยแท้จริงไม่มีใครอยากผิดแต่พลาดไปเพราะไม่เห็นความผิดหรือเห็นแต่ไม่มีโอกาสเลือกสิ่งที่ถูกหรือมีโอกาสแต่ไม่มีกำลังพอที่จะตัดสินใจเลือกเขาจึงให้กำลังใจทุกคนสู่ความกล้าทุกคนจึงเป็นหนี้บุญคุณเขาและยอมรับเขาดังมิตรผู้ประเสริฐ Blaming The foolish always blame others, thus creating silent enemies and disasters. The clever always blame themselves, thus gaining sympathy but also doubt. The wise blame no one.Understanding that no one sincerely wants to commit a mistake, but does so because of a lack of knowledge or limited choices or chance. They inspire improvement in all companions.